สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมเมนบอร์ดของเครื่องเชื่อมกันนะครับก็ถูกส่งมาอยู่ทั้งหมดอยู่2บอร์ดนะครับนี่คือบอร์ดหนึ่งนะแล้วก็บอร์ดที่เห็นนี่อีกบอร์ดหนึ่งนะครับบอร์ดขวามือนะครับบอร์ดขวามือเป็นยี่ห้อเวลโปรนะครับให้ผมทำการซ่อมบอร์ดขวามือนะส่วนบอร์ดซ้ายมือนี่ให้เอามาเป็นอะไรโดยประมาณนั้นนะครับซึ่งจะเป็นได้ไม่ได้ก็ไม่ค่อยว่ากันนะเราก็จะซ่อมบอร์ดนี้ก่อนนะครับยังไม่ทราบว่าเสียอะไรนะครับแต่เท่าที่ตรวจสอบในเบื้องต้นก็คือมีไดโอด2ตัวนี้นะครับที่มีรอยบัดกีมาเรียบร้อยแล้วนะครับคงจะต้องเอาออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับอาจจะขาดไม่ขาดก็ช่างเราก็ถอดออกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ IF นะครับที่ทำการเชื่อมมาแล้วนะครับหรือว่าอาจจะถอดบัดกีมาแล้วรอบนึงก็เลยเละไปนะครับก็ต้องถอดออกก่อนนะครับก็ในเบื้องต้นนี่ก็คือเราจะต้องถอดรอย IF 1 2 3 4ตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ไดโอดตัวนี้ถอดออกก่อนนะครับหรือใช้ตัวใหม่เปลี่ยนไปเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นนี่เราก็จะมาเช็คในส่วนของชุดไฟ300ก่อนชุดสวิตชิ่งชุดนี้ว่าทำงานได้ไหมนะครับแล้วก็มาเช็คเจ้าตัวพวกนี้ก่อนว่าช็อตไหมในเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวอันดับแรกก็คือผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ1ตัว1ชุดแล้วก็ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็หาไดโอดตัวใหม่มาใส่นะครับแล้วก็มาตรวจเช็คตรงนี้กันนะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยนไดโอดเข้าไปเรียบร้อยนะครับ2ตัวนี้นะเปลี่ยนแทนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถอดพวกเจ้าตัว IF พวกนี้ออกนะครับทั้งหมด 3-4 ตัวนะหายไปในตัวหนึ่งโอเคอยู่ตรงนี้นะครับก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเจ้าตัว IF นี่ช็อตไม่ช็อตนะครับก็ถอดออกไปก่อนนะครับเราจำเป็นต้องปลดออกเพราะว่าถ้าช็อตนี่แผงตั้งอาจจะไม่ทำงานนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ภาคใช้ไฟนี่มีปัญหาด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลองภาคใช้ไฟคราวนี้ไดโอดที่ถอดออกไปนะครับไดโอดตัวนี้ก็จะเป็นไดโอดที่มีชนิดความเป็นพิเศษอีกนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นวงจรสวิตชิ่งนะครับเป็นภาคสวิตชิ่งเนี่ยจะทำงานด้วยความถี่นะครับด้วยความถี่สูงนะหลายกิโลเฮิรตซ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเขารับแรงดันไฟ300เข้ามาแล้วก็ทำหน้าที่สวิตช์นะครับสวิตช์แรงดันไฟกระแสตรงนี่แหละให้ผ่านหม้อแปลงซึ่งหม้อแปลงตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลงความถี่สูงนะครับหรือว่าเราจะเรียกง่ายๆเป็นหม้อแปลงสวิตชิ่งก็ได้นะครับพอหม้อแปลงเป็นความถี่สูงไฟกระแสตรงวิ่งผ่านหม้อแปลงออกไปนะครับก็ต้องกลายเป็นไฟกระแสสลับเมื่อไฟกระแสสลับผ่านออกหม้อแปลงแล้วเนี่ยเราจะต้องการไฟกระแสตรงอีกทีนึงเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงกระแสด้วยไดโอดนะครับเพราะฉะนั้นไดโอดตัวนี้จะต้องเป็นไดโอดที่เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับคำว่าความถี่สูงนี่ก็คือเป็นไดโอดที่ทำงานด้วยความเร็วสูงนั่นเองนะครับไม่ใช่ไดโอดธรรมดาถ้าเป็นไดโอดธรรมดาก็จะเป็น 1N4007 อะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นไดโอดทั่วไปแต่ตัวนี้เราต้องเอาไดโอดที่เป็นฟาสต์ไดโอดนะครับหรือว่าไดโอดความเร็วสูงหน่อยนะครับถ้าถามว่าเอา 1N4007 เนี่ย 1N407 เนี่ยมาใส่เป็นไดโอดทั่วไปได้ไหมได้ครับก็จะได้สักอึดใจหนึ่งนะครับแล้วไดโอดก็จะร้อนแล้วก็ไหม้แล้วก็ขาดไปเท่านั้นเองนะครับตัวนี้เขาจะสวิตช์ความเร็วนะครับจะสวิตช์พันที่เป็นช่วงสัญญาณกระแสสลับนะครับสัญญาณไฟนี่เองกระแสสลับนะครับมีบวกมีลบมีบวกมีลบนะครับกลับไปกลับมากลับไปนะครับก็จะทำงานด้วยความเร็วสูงเพราะฉะนั้นสวิตชิ่งก็มีความเร็วสูงหม้อแปลงมีความเร็วสูงไดโอดก็ต้องมีความเร็วสูงตามด้วยถึงจะจ่ายไฟได้นะครับตอนนี้ผมก็เอาเบอร์ FR207 ใส่นะครับเขาใส่แล้วใส่เข้าไปได้เรียบร้อยนะครับอาจจะเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยนึงนะครับ1แอมป์2แอมป์ก็ว่านไปก็ใส่ได้นะครับคราวนี้พอใส่เรียบร้อยเสร็จเนี่ยเราก็มาวัดหาขั้วบวกขั้วลบนะครับตรงไหนเป็นขั้วบวกตรงหัวไดโอดตรงนี้นะครับหัวไดโอดตรงนี้จะจ่ายเป็นไฟบวกมามันเราก็เช็คเลยอยู่หลักไหนอยู่หลักนี้นะครับอยู่หลักนี้หลักอื่นช็อตไหมโอเคอยู่หลักนี้นะครับเราก็แต้มสีเข้าไปไอ้สีตรงนี้คือไฟบวก25โวลต์นะครับคราวนี้พอไฟบวก25โวลต์จ่ายเสร็จเนี่ยเขาก็จ่ายมาที่ IC regulator ตัวนี้นะครับรับไฟ24หรือ25โวลต์มาจากผ่าน IC ตัวนี้ไปก็จะเหลือ12โวลต์ตัวนี้จะ12โวลต์มาเลี้ยงที่แผงตั้งตรงนี้นะครับ12โวลต์นะก็ตัวนี้จะเป็นกราวนะครับตัวนี้จะเป็นกราวนะกราวก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ใกล้กันนะครับเราก็จะใช้บวกกับลบกราวตรงนี้จ่ายเข้าไปนะครับอันดับต่อมานะครับเราเช็คมอสเฟตก่อนหรือชุดขยายกำลัง
นะครับชุดคอนเวอร์เตอร์ชุดขยายกำลังตรงนี้นะครับหรือจะชุดอินเวอร์เตอร์ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับเอาง่ายๆเป็นภาษาไทยเราเป็นชุดขยายกำลังนะครับเราจะวัดขาที่2ขาที่3เป็นหลักเลยนะครับ1 2 3นะครับอันนี้1 2 3นะถ้าหันด้านนี้มานะครับด้านนี้ขาที่1อยู่ทางซ้าย1 2 3นะครับเราก็วัดขา2ขา3นะครับเราวัดเลยครับวัดใช้โอห์มปี๊ดธรรมดาใช้โอห์มปี๊ดธรรมดาวัดว่าช็อตไม่ช็อตเท่านั้นเองรั่วไม่รั่วช็อตไม่ช็อตนะครับเนี่ยถ้าเราก็ใช้โอห์มปี๊ดวัดนะครับวัดไปทุกตัววัดทุกคู่ก็ได้ทุกชุดก็ได้เขาจะมีทั้งหมดอยู่4ชุดนะครับมีชุดหม้อแปลงเกล็ดไดเนี่ยมี4ชุดเนี่ย1ชุดนี่1ชุดนี่1ชุดเพราะฉะนั้นมอสเฟตก็จะมี3ตัวต่อ1ชุด3ตัวต่อ1ชุดนะครับวัดแล้วเรียบร้อยหน้าด้านนี้ขา1 2 3ขา2ขา3ครับวัดเนี่ยไม่ช็อตนะอันนี้คือ1 2 3 1ชุดนะครับเขาจะต่อขนานกันไม่วัดไม่ช็อตนะเนี่ยไม่ช็อตครับไม่ช็อตนะโอเค power MOSFET ไม่ช็อตครับไม่ช็อตแล้วนะเราจะทำการทดสอบเจ้าตัวแผงตั้งแล้วก็สัญญาณพันตรงนี้ก่อนเมื่อได้เสร็จเรียบร้อยเนี่ยชุดด้านนี้ทำงานเรียบร้อยเนี่ยเราก็มาทดสอบชุดสวิตชิ่งกันนะครับลองทดสอบชุดนี้ก่อนผมจะจ่ายไฟเข้ามาที่25โวลต์นะครับ24ถึง26โวลต์ได้เลยนะครับลบผมใช้ตรงนี้นะอันนี้คือลบอันนี้คือบวกผมจะจ่ายมาประมาณ25โวลต์นะครับ25โวลต์นะคราวนี้จ่ายแล้วนะมีไฟค้างอยู่นะครับผมปิดสวิตชิ่งไปเมื่อกี้สังเกตที่ไฟ LED ตรงนี้นะครับ3 2 1ติดนะติดหมายความว่าไม่มีอะไรช็อตนะครับลองดูแรงดันที่ผมจ่ายเข้าไปเท่าไหร่นะครับลบนะครับลบตรงนี้นะแตะตรงนี้แตะบวกเข้าไปผมจ่าย25โวลต์พอดีเลยนะประมาณ25โวลต์คราวนี้เราวัดที่หลัง IIF นะครับแต่ IIF เราถอดออกแล้วเราก็วัดที่ขาเกจแต่ละตัว1 2 3ตรงนี้นะครับลองวัดดูออก1โวลต์เนี่ยออก1โวลต์นะอันนี้ออก16โวลต์ออก16โวลต์เขาวัดไม่ได้นะก็เอาพลิกบอร์ดนะครับพลิกบอร์ดนะตรงนี้จะเช็คง่ายกว่านี่คือ1 2 3 4นะอันนี้คือขาเกจนะครับขาที่1แต่ละตัวนะก็ลบครับคราวนี้เราจะวัดลบที่ไหนลบอยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวผมหาลบไม่เจอครับลบก็ต้องแตะที่หลังไอ้ตัวนี้นะครับคราวนี้ผมก็ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นแหล่งจ่ายไฟของผมเป็นขั้วลบเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆเลยก็เช็คลงไปเลยนะครับขาเกจอยู่ตรงนี้นะครับไม่ออกนะครับอันนี้ไม่ออก1โวลต์นะออกแค่1โวลต์ปกติต้องออกประมาณ5โวลต์หรือ20โวลต์นะครับเขาจะมี2ระดับอันนี้ออก16โวลต์อันนี้ออก1โวลต์อันนี้ออก15โวลต์ไม่ออกเลยนะครับสัญญาณพันไม่ออกนะเนี่ยไม่มีสัญญาณพันมานะครับแล้วไฟ24นี่จะส่งมาเลี้ยงอยู่ชุดหนึ่งอันนี้เป็น 4.8 โวลต์ผมก็งงอยู่ตอนนี้ไฟ24มีเท่าไหร่เนี่ยทำไมได้ 4.8 โวลต์ไฟ24นี่มาเท่าไหร่กันแน่นะครับไฟ24เนี่ยจะมาจากตรงนี้25โวลต์นี่แหละครับมาปั๊บนี่เขาก็จะวิ่งมาเลี้ยงที่ต้องมาเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งอาจจะขาดนะครับเนี่ยตัวน้ำตาลขาดตัวหนึ่งนะครับแสดงว่าชุด IF นี่มีปัญหาร้อนไหม้ไปตัวนี้ประมาณค่าประมาณ 2.2 โอห์มขาดนะครับเนี่ยได้ 5.4 โวลต์แต่ตรงนี้ได้อยู่ที่25โวลต์นะครับเขาจะรับไฟ24มาด้านนี้นะครับแล้วก็จ่ายมาตรงนี้มาที่จุดอันนี้คือจุดเทสพอยต์นะหรือจุดจัมเปอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยจัมเปอร์ได้แค่5โวลต์จริงๆต้องได้24โวลต์นะครับโอเคไม่มีปัญหาครับอันนี้ช็อตขาดไปแล้วนะครับตัว R ขาดไปตัว R ขาดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่มีไฟมาเลี้ยงแต่จริงๆสัญญาณจะต้องมาตรงนี้ประมาณ5 20นะครับเดี๋ยวดูเอกสารนะก็ถ้าไม่มีคราวนี้ไม่มีเราก็ต้องมาเช็คที่ IC SG 3525นะครับแตะก่อนเลยนะครับแตะก่อนเลยว่ามีปัญหาอะไรไหมก็ลองวัดไฟดูไฟเข้ามานะครับเนี่ยไฟเข้าไฟจะเลี้ยงแผงตั้งนี่อยู่2ชุดครับคือชุด12โวลต์กับชุด24 12โวลต์จะเข้าขาแรกครับขาแรกนี่ก็คือพินแรกด้านนี้นะครับ
ดูที่มิเตอร์นะ12 โวลต์ไม่เข้าเลยนะครับหรือว่าเกิดอะไรขึ้นลองดูก่อนนะ12 โวลต์มาที่ SG 3525ไหมจะขาที่15ครับมันมีไฟเลี้ยงเนี่ยขา15ไม่มีไฟเลี้ยงมานะเนี่ยไฟเลี้ยงไม่เข้าครับแล้ว IC ก็ไม่มีไฟนะครับ IC ไม่มีไฟนะเนี่ยขา8ไม่มีอยู่แล้วน่าจะไม่มี IC ไม่รับไฟ12 โวลต์ครับ12 โวลต์จะเข้ามาที่พินที่1พินนี้ถ้าพลิกมานี่ถ้าพลิกนะด้านนี้นะคือพินที่1พินนี้ครับพินที่1ไม่มีไฟเลยตรงนี้คือ IC 7812ตรงนี้นะครับตรงนี้นะคือตัวนี้ครับ IC เขาร้อนไหม IC ก็ไม่ร้อนเนี่ยตัวนี้ครับ7812นะเนี่ยตัวนี้พลิกมาปั๊บขา1อยู่นี่ขา1มีไฟ25นะครับขา1มีไฟ25นะเนี่ยไฟมาแล้วอันนี้ขากราวอันนี้ขาเอาพุทออกไม่มีครับไม่มีออกไม่มีเอาพุทออกเลยไม่มีไฟออกนะเนี่ยไม่มีไฟออกเข้าแต่ไม่ออกครับอุ้ยกาวบวกกับลบช็อตกันครับ ขนาดผมทำบ่อยๆผมยังพลาดนะเป็นไฟ25 โวลต์จ่ายมาตรงนี้ครับ IC ไปแล้ว IC น่าจะช็อตนะน่าจะมีปัญหานะครับไม่ใช่มีปัญหากับผมนะโอเคไม่มีไฟออกเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะแต่ไฟเข้ามีนะครับโอเคเดี๋ยวลองถอด IC ดูนะครับปิดแหล่งจ่ายไฟก่อนนะเล่นสะตกใจเลยนะครับ IC 7812เขาเกิดอะไรขึ้นหรืออีกอย่างหนึ่งก็เราต้องจ่ายไฟ12 โวลต์เข้าตรงนี้ครับเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับและยังไม่อยากถอด IC จ่าย12 โวลต์เข้าไปแล้วพันออกไหมนี่คืออีกหลักการหนึ่งนะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเราเอาออกเลยลองเอา C ออกนะครับต่อกันเลยนะต่อเนื่องกันเลยนะครับผมจะเอา IC ออกนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ซ่อมกันอย่างนี้เลยนะครับใช้ความร้อนจากหัวแรงนะครับจากตะกั่วจากหัวแรงตรงนี้นะอย่าเพิ่งใช้ตัวดูดตะกั่วนะครับเราอย่าเพิ่งใช้ก็ได้ดูดแล้วเขาก็จะดูดเองของเขาอย่างนี้นะครับเนี่ยดูดจริงไหมเนี่ยดูดไปแล้วนะโอเคเขาเป็น7812ไหมนะครับปกติเขาจะเป็น IC 7812นะเนี่ยตรงนี้นะเดี๋ยวทำความสะอาดครับลองเลยครับไฟเข้าขาที่1ขานี้นะไฟเข้าขาที่1กราวขากลางนะครับเพราะฉะนั้นไฟจะต้องออกนะครับไฟจะต้องออกขานี้นะถ้าออกแสดงว่าแผงตั้งมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะครับเช็คดูนะไฟเข้า25 โวลต์นะครับไฟออกไฟไม่ออกครับเนี่ยไฟไม่ออกเลยนะไฟไม่ออกครับ IC เสียหายโดยสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวหาตัวใหม่มาครับมาต่อกันนะคราวนี้เอา IC ตัวใหม่มานะครับเราก็จ่ายไฟเข้าไปเท่าเดิมนะครับ25 โวลต์แล้วก็กราวอยู่ตรงนี้นะครับกราวอยู่ตรงนี้ใส่เข้าไปตัวเก่าตัวใหม่ลองเลยครับคราวนี้ก็เปิดไฟเข้ามานะครับ25 โวลต์นะก็เหมือนเดิมนะครับวัดไฟก่อนวัดไฟเข้าได้25 โวลต์นะครับไฟออกครับไฟออกได้12 โวลต์12.10 โดยประมาณนะครับ12หน่อยๆนะก็โอเคนะครับตัวนี้เราก็จะทำการติดตั้งซึ่งผมติดตั้งแล้วติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะติดตั้งมาแล้วเพื่อความไม่เสียเวลานะครับคราวนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทดสอบครับคราวนี้ทดสอบมาดูว่าจะเป็นยังไงถ้าใส่แล้วยังช็อตอยู่หรือว่ายังร้อนแล้วก็พังไปอีกก็แสดงว่าด้านหลังนี่แหละครับมีปัญหานะ12 โวลต์ใส่ตรงนี้25 โวลต์ใส่ตรงนี้10แล้วก็กราว
กราวใส่ตรงนี้นะครับกราวใส่ตรงนี้ลองดูครับคราวนี้จะเป็นยังไงเราจะเช็คด้านหลังเลยก็ได้หรือเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเช็คด้านหน้าดูนะเปิดเลยนะครับ3 2 1เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับเปิดแล้วเสร็จแล้วน่าจะมีไฟมานะครับมีอะไรช็อตไหมลองแตะดูก่อนในเบื้องต้นนะครับแตะไปที่ IC ด้วยก็ได้นะครับถ้าแตะแล้วร้อนมากแสดงว่ามีอะไรช็อตโหลดนะครับอันนี้เงียบนะไม่มีนะครับลองดูวัดไฟดูนะครับอันดับแรกวัดไฟที่นี่ขาที่1ของตรงนี้มีไหมมีมาแล้วครับ12โวลต์พินที่1สุดตรงนี้12โวลต์แล้วก็ขา15ของ IC ครับขา15ของ IC SG 325มีไฟไหมเนี่ยมีไฟมาแล้วครับ12โวลต์นะอาจจะบังหน่อยมีไฟแล้วครับ12โวลต์มาแล้วขา16ครับมีไฟ5โวลต์ไฟอ้างอิงนะขา8ครับขา8จะต้องมีไฟ 4.8 โวลต์มีครับ 4.7 นะขา9จะต้องมีไฟประมาณ3โวลต์ 3.9 ถึง 4 โวลต์นะครับมีนะครับคราวนี้ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับขา11กับขา14นะครับอันนี้8 9 10 11ขา11ขา11ออก 5.2 นะครับ11 12 13 14ออก 5.2 โอเคพันสัญญาณออกเรียบร้อยครับความอะไรออกหมดแล้วนะครับออกหมดแล้วนะคราวนี้มาวัดที่ขาเกตครับ1 2 3 4ตรงนี้นะครับซึ่งเราจะวัดด้านหลังนะสะดวกกว่านะครับต้นคลิปวัดได้ไม่ถึง1โวลต์2โวลต์เลยนะครับออก 5.6 โวลต์จะมี 5.6 โวลต์ตัวนี้กินไฟ24ตัวนี้กินไฟ24นะซึ่งตอนนี้ไฟ24เราหายตรงนี้ออก 5.6 ตัวนี้ต้องได้20โวลต์ครับ20.60 ตัวนี้ถ้าได้20ตัวนี้ก็ต้องได้5.6 โวลต์ประมาณนี้ประมาณ5โวลต์แล้วตรงนี้ก็ต้องได้เป็น20โวลต์ครับโอเค 20.60 ทุกอย่างปกติแล้วนะครับใส่ IF เข้าไปได้เลยนะครับใส่ IF เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยดูไฟ24อยู่ตรงไหนไฟ24เรามาจากตรงนี้ครับมาจาก R ตัวนี้นะ R ตัวนี้ประมาณสัก 2.2 โอห์มได้เนี่ยไฟ25ไฟ24 25แนะนำไฟ25นะครับไฟ25เข้ามาแล้วผ่าน R ตัวนี้ไหมไม่ผ่านนะครับเนี่ย R ตัวนี้มีปัญหาครับก็เอาออกเลยเท่านี้ครับก็ไล่ไปทีละสเต็ปแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสว่าตัวไหนจะช็อตตัวไหนจะเสียนะครับเราก็เช็คไปอย่างนี้นะครับเรามีแผนที่ในใจเราว่าเราต้องซ่อมแผงตั้งก่อนแผงตั้งต้องมีไฟเลี้ยง12โวลต์แล้วก็25โวลต์นะครับประมาณนี้นะแผงตั้งของเราได้ไหมนะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหาตัวต้านทานเรียบร้อยนะครับ 2.2 โอห์มนะครับใช้โอห์มปี๊ดก็ได้ตัวนี้นะวัดไม่ขึ้นอะไรเลยขาดไปแล้วนะครับตัวนี้แหละตัวนี้ได้ประมาณ2โอห์มนะครับโอเคใช้งานได้นะครับเรียบร้อยตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปใหม่เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวต้านทานฟิลโดยประมาณนั้นนะครับถ้ามีอะไรช็อตมีอะไรร้อนมีอะไรผิดปกติตัวนี้จะขาดก่อนนะครับเขาใส่มาเพื่อให้ขาดอย่างนี้แหละครับเพื่อให้ตัดการตัดวงจรไปนะครับเราก็ควรจะเอาค่าเท่าเดิมนะครับแล้วก็ตัวขนาดเท่าเดิมนะครับไม่ใช่ว่าตัวใหญ่เกินไปนะครับก็จะทนมากขึ้นแล้วก็จะไม่เวลามีปัญหาก็จะไม่ขาดสักทีนะครับก็บางตัวเราก็ต้องใช้ตัวใหญ่กว่าได้ในบางวงจรบางส่วนนะครับบางตัวเราก็ควรจะใช้ค่าเดิมๆของเขาตรงนี้เราก็ต้องพิจารณาไปนะครับนี่ผมก็จะบัดกีด้านบนด้านล่างด้วยนะครับประมาณนี้นะจ่ายไฟเข้ามาทดสอบดูนะครับตรงนี้ใส่กราวผมนะโอเคจ่ายเข้ามาเลยนะครับ3 2 1จ่ายเข้ามาเรียบร้อยไฟติดแล้วนะคราวนี้ตรวจสอบดูครับแต่ก่อนหน้านี้มีตรงนี้มี25โวลต์ข้ามตัวนี้มาได้ประมาณ 4-5 โวลต์นะครับตรงนี้ก็ได้25โวลต์มา25นะครับออก25นะตรงนี้เป็นจุดเซอร์วิสหลักเซอร์วิสของเขานะครับโอเคเป็นจัมเปอร์ก็จะมีตัวหนึ่งที่ได้ไฟ24-25โวลต์นะครับก็คือ
ตัวนี้ได้ 5.5 โวลต์ตัวไหนที่สัญญาณพันมา5โวลต์เนี่ยตัวนี้จะไม่ได้กิน24นะครับถ้าตัวไหนได้20โวลต์ตัวนี้จะต้องมาไฟเลี้ยง25นะครับตัวนี้ได้5โวลต์นะตัวนี้20โวลต์แสดงว่าตัวนี้ต้องได้ไฟ25โวลต์นะครับจากจุดไหนเอ่ยไฟเขาไม่มานะครับตัวนี้นะตัวนี้จะได้ไฟ25นะครับแต่ว่าตรงนี้ขาดละตรงนี้เป็นกราวนะครับอันนี้ต่อกราวเพราะเขาจะจ่ออยู่บอร์ดด้านบนเราก็ต้องรู้วงจรด้วยนะครับเนี่ยไฟ25มาตรงนี้บอร์ดด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็บอร์ดตรงนี้นะครับเราก็ต้องดูวงจรเป็นหลักด้วยโอเคไฟมาเรียบร้อยทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับก็จากนั้นใส่ IIF นะครับซึ่ง IIF เนี่ย4ตัวเนี่ยผมจะไม่ใส่เลยผมจะถอดออกเลยนะครับถอดออกให้เรียบร้อยเลยเอา5ตัวคือ IC นะมี IC 7812อยู่ตัวหนึ่งนะครับไม่รู้ตัวไหนนะก็เดี๋ยวเอา IF เนี่ยออกนะครับเอาออกเลยนะครับอาจจะมีปัญหาแล้วล่ะอันนี้แนะนำให้เปลี่ยนใหม่เราก็ไม่ต้องมาวัดมาอะไรนะครับเพราะว่าบางทีวัดแล้วนี่ใช้งานได้แล้วใช้ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะครับแล้วก็เสียอีกเพราะว่าอาจจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่ช็อตที่มีปัญหาอยู่ชุดนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เหลือนี่ก็สภาพอายุการทำงานมันก็จะหมดไปด้วยกันแล้วเพราะฉะนั้นเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะครับเปลี่ยนของใหม่ไปเลยนะผมก็จะบัตรกรีของใหม่นะครับแล้วก็ลองดูว่าจะได้ไหมนะครับโอเคหลังจากที่ผมติดตั้งเจ้าตัว IIF เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1 2 3 4นะตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับเปิดใช้งานแล้วนะคราวนี้เราก็มาดูครับปกตินะครับถ้าเครื่องปกติถ้าเราแตะที่หลัง IIF 3-4 ตัวตรงนี้นะครับจะต้องได้ประมาณ12ถึงประมาณ14โวลต์นะครับโดยประมาณนะตอนนี้ไฟเข้าที่25โวลต์นะครับ25โวลต์ตรงนี้ต้องได้อยู่ประมาณสัก12ถึง13โวลต์14โวลต์โดยประมาณนี้นะครับอันนี้ได้อยู่ที่ 13.71 นะครับอันนี้ก็ 13.71 13.70 นะครับโดยประมาณนี้นะครับสัญญาณพันมาเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราเช็คก่อนหน้านั้นแล้วที่ขาเกตมา5โวลต์20โวลต์5โวลต์20โวลต์นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปถ้าใส่เข้าไปแล้วยังหายก็อาจจะเป็นชุดหม้อแปลงเกตไดร์นะครับชุดนี้มีปัญหาหรือว่าเป็นคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับตัวนี้ปกติแล้วเรียบร้อยนะครับสัญญาณมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสัญญาณนี่เขาก็จะพุ่งมาถึงตรงนี้เลยนะครับพุ่งมาถึงตรงนี้ซึ่งตรงนี้ผมก็ไม่ได้ตรวจเช็คอะไรนะเพราะว่าให้เจ้ามอสเฟตนี่เขาไม่ได้ระเบิดได้อะไรนะครับผมก็จะเช็คด้วยวิธีใช้แรงดันต่ำอีกทีนึงนะครับผมก็จะไม่ทำการตรวจซ่อมตรงนี้ตรวจเช็คนะ